กคนรู้กันไหมปริศนาการสร้างพีระมิดเนี่ยมันมีคนไขออกแล้วนะสวัสดีค่ะจาก Channel พอดบิวค่ะที่ผ่านมานี่นะคะเวลาที่เราพูดถึงอียิปต์เนี่ยเรื่องนึงที่เป็นปริศนาตลอดการก็คือเรื่องของพีระมิดใช่ไหมที่สงสัยกันว่าใครกันแน่เป็นคนสร้างพีระมิดถึงขนาดที่ว่ามีทฤษฎีสมคบคิดอะไรต่างๆมามากมายจนบางทีเนี่ยคนไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างพีระมิดเนี่ยคนเป็นคนสร้างนะอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะแล้วเราก็ไม่มีคำตอบกันมาอย่างยาวนานเนอะเพราะว่ามันมีแค่ทฤษฎีให้เราเดาๆว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แหละหรือมันน่าจะเป็นแบบนั้นกันแน่แต่ทุกคนรู้ไหมว่าล่าสุดนี้เนี่ยนะคะเขาเพิ่งจะค้นพบหลักฐานใหม่เกี่ยวกับพีระมิดกันค่ะดังนั้นเรื่องวิธีการสร้างพีระมิดมันมีอัปเดตแล้วค่ะทุกคนวันนี้วิวก็เลยไปเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างพีระมิดมาอัปเดตให้ทุกคนฟังแล้วนะคะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยนี่ทุกคนไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกับวิวไหมคะทุกคนรู้กันไหมว่าที่อียิปต์เนี่ยมี The Grand Egyptian Museum ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่สร้างให้กับอารยธรรมหนึ่งอารยธรรมเดียวค่ะนั่นก็คืออารยธรรมอียิปต์นะคะตอนนี้หลังจากที่เขาสร้างมาอย่างยาวนานปัจจุบันนี้เขาประกาศแล้วว่าเขาจะเปิดอย่างเป็นทางการเต็มรูปแบบในปลายปี 2025 นี้ค่ะใครที่อยากไปดูไปเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยนะคะ Point View on Tour มีทัวร์อียิปต์พาทุกคนไปดูค่ะตอนนี้เต็มไป2รอบแล้วนะคะแต่ว่าเนื่องจากทนกระแสเรียกร้องไม่ไหวค่ะต้นปี 2026 วิวเลยเปิดเพิ่มอีกกรุ๊ปนึงใครอยากไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นี้เป็นคนแรกๆของโลกแค่2 เดือนหลังเปิดเนี่ยนะคะรีบติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือจองมาได้ที่ www.pointviewontour.com ค่ะแล้วอย่าลืมไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกับวิวนะเวลาที่เราพูดถึงพีระมิดเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าในโลกเรามีพีระมิดเยอะมากนะคะโดยเฉพาะพีระมิดสไตล์อียิปต์ก็จะมีอยู่เต็มอียิปต์ไปหมดเลยแล้วก็มีอยู่ที่ซูดานเต็มไปหมดนะแต่ถ้าพูดถึงพีระมิดที่โด่งดังที่สุดในโลกเนี่ยนะคะก็ต้องเป็นพีระมิดแบบในภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี่แหละก็คือหมู่มหาพีระมิดแห่งกิซ่านะที่ประกอบไปด้วยพีระมิดหลักทั้งหมด3หลังนะคะพีระมิดของฟาโรห์คูฟูฟาโรห์คาเฟแล้วก็ฟาโรห์เมนคูเรค่ะแล้วใน3หลังนี้นะหลังที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็โด่งดังที่สุดถึงขนาดที่ได้รับการยกย่องว่าเป็น1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณเพียงหนึ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่แบบตั้งตระหง่านอยู่เนี่ยนะคะก็คือพีระมิดของฟาโรห์คูฟูนี่แหละค่ะหรือที่เขาเรียกว่า The Great Pyramid of Giza เนาะเพราะว่าพีระมิดหลังนี้มีความสูงมากถึงประมาณ147 เมตรนะคะซึ่งอันนี้เป็นความสูงโดยประมาณด้วยนะเพราะเราไม่รู้ว่าเวลาที่ผ่านมามันซุดลงไปเท่าไหร่หรือว่ายอดสุดของมันที่เป็นยอดแหลมๆที่หายไปเนี่ยจริงๆมันสูงเท่าไหร่อะไรยังไงและบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เรื่องความสูงค่ะแต่เรื่องที่ตั้งที่อะไรของพีระมิดนี้มหัศจรรย์หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริเวณที่เขาตั้งเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นบริเวณที่ราบที่ดีที่สุดบริเวณกิซ่าเลยบริเวณกิซ่าเนี่ยมันมีเนินมีอะไรของมันเยอะแยะแต่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ราบที่พอให้สามารถสร้างพีระมิดขนาดใหญ่ได้ยังไม่พอการสร้างเนี่ยก็มีการคำนวณว่าให้ตัวพีระมิดเนี่ยตั้งมุมฉากกับทิศทั้ง4แถมสันของพีระมิดแต่ละด้านเนี่ยนะก็เอียงใกล้เคียงกันมากคือเอียงประมาณ51 องศานะคะถึงจะไม่เท่ากันบ้างแต่มันแบบใกล้เคียงกันสุดๆทุกด้านเลยอะแล้วถ้าพูดถึงวัสดุที่ใช้สร้างนะอันนี้ยิ่งแบบโอ้โหพีคใหญ่เลยเพราะว่าหินแต่ละก้อนที่มาประกอบเป็นพีระมิดเนี่ยเราดูภาพไกลๆเราอาจจะเห็นว่าเขาเป็นหินก้อนเล็กๆแล้วก็เรียงกันแต่จริงๆไม่ใช่นะคะหินแต่ละก้อนที่เอามาประกอบเป็นพีระมิดเนี่ยก้อนใหญ่มากดูรูปตัววิวเทียบกับหินพีระมิดสิทุกคนคือมันสูงกว่าตัววิวอีกอะแต่ละก้อนคือใหญ่โตมโหฬารนะคะแล้วน้ำหนักแต่ละก้อนนี่ก็ประมาณ 2.5 ถึง 15 ตันซึ่งเขาใช้ไปประมาณ2 ล้านก้อนนะทุกคนคิดดูว่าหินปริมาณเยอะขนาดนี้หนักขนาดนี้เขาต้องไปหามาต้องตัดมาเสร็จแล้วเอามาเรียงกันให้ได้เป็นรูปพีระมิดคือจะไปหาหินมาจากไหนจะตัดยังไงให้มันได้ดีขนาดนั้นด้วยเทคโนโลยีเมื่อหลายพันปีก่อนแล้วเอามาจัดเรียงกันเนี่ยชั้นล่างๆก็หนักก็จัดเรียงยากแล้วนะแล้วมันต้องยกขึ้นไปต่อกันอีกทำได้ยังไงคือถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกนะคะพวกชาวอังกฤษที่มาสำรวจพีระมิดแรกๆเนี่ยเขาก็ชอบยกตัวอย่างให้เห็นภาพซึ่งถ้าเราไม่เคยไปอังกฤษเราอาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่คือเอาว่าที่อังกฤษเนี่ยมันจะมีมหาวิหารเซนต์ปอลซึ่งเป็นมหาวิหารขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้นนะเขาบอกว่าการยกหินขึ้นไปเรียงบนพีระมิดเนี่ยนะเหมือนกับการยกรถบัส2 ชั้นในลอนดอนรถบัสแดงๆอ่ะขึ้นไปอยู่ยอดวิหารเซนต์ปอล1 ก้อนคือ1 ครั้งคือยกหลายล้านครั้งนี่ยังไม่นับเรื่องการที่เอาไปวางแล้วต้องบาลานซ์ให้มันอยู่ได้ให้น้ำหนักมันถ่ายเทดีแล้วข้างในต้องมีห้องเก็บของได้อีกอะไรได้อีกไม่ใช่ตันนะดังนั้นการสร้างพีระมิดคือมันซับซ้อนมากแล้วพอเวลามันผ่านไปแบบ 4,000-5,000 ปีแล้วหลักฐานที่มีมาถึงปัจจุบันว่าเขาสร้างยังไงมันเหลือมาน้อยเนี่ยนะนักวิชาการเขาก็เลยเถียงกันมาเป็น10 ปีหรือจะบอกว่าเป็น100 ปีแล้วก็ได้ค่ะว่าสรุปคนโบราณเนี่ยเขาสร้างมหาพีระมิดแห่งกิซ่ายังไงอะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเวลาที่เราพูดถึงวิธีการสร้างพีระมิดเนี่ยเอกสารที่เก่าแก่ที่สุดเอาเท่าที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะที่เราเจอเนี่ยนะคะก็คือเป็นเอกสารของเฮโรโดตัสค่ะซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกนะคะซึ่งในยุคสมัยของเฮโรโดตัสเนี่ยก็คือหลังจากการสร้างพีระมิดนานพอสมควรละถ้าเอาตามบันทึกของเฮโรโดตัสเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าวิธีการสร้างพีระมิดเนี่ยก็จะเริ่มจากการลากหินจากเหมืองไปที่แม่น้ำไนล์แล้วก็ใช้เรือเนี่ยนำหินข้ามแม่น้ำมาไว้รวมกันจากนั้นเนี่ยก็ให้คนอีกกลุ่มนึงทำงานสร้าง
ร้างถนนเพื่อลากหินไปแต่ละกลุ่มเนี่ยนะทำงานประมาณ 100,000 คนเป็นกะละประมาณ3เดือนเพื่อที่จะสร้างถนนไว้ลากหินเฉพาะถนนเนี่ยใช้เวลาประมาณ10ปีส่วนตัวมหาพีระมิดเนี่ยใช้เวลาประมาณ20ปีอันนี้คือตัวเลขที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆก็คือมาจากบันทึกของเฮโรโดตัสนี่แหละที่บอกว่ามหาพีระมิดที่ยิ่งใหญ่ใช้เวลาสร้าง20ปีเราหรือวิวนี่แหละชอบเอามาล้อกันบอกว่ายังสร้างเร็วกว่าถนนพระราม2ประเทศไทยเลยนะคะใดๆก็ตามกลับไปที่บันทึกของเฮโรโดตัสต่อเขาก็บอกว่าวิธีสร้างพีระมิดเนี่ยก็เอาหินมาแล้วก็วางเรียงกันซ้อนชั้นโดยเริ่มจากชั้นล่างสุดเนี่ยสร้างให้เต็มพื้นที่จากนั้นก็สร้างชั้น2ชั้น3ขึ้นไปแล้วแต่ละชั้นเนี่ยก็จะใช้คานงัดที่ทำจากไม้สั้นๆเนี่ยนะคะงัดหินให้ขึ้นไปแล้วก็ยังบันทึกเอาไว้อีกบอกว่าในการทำอาหารเลี้ยงคนที่มาสร้างพีระมิดเนี่ยนะใช้เงินเยอะมากคือแค่ซื้อหัวหอมกับกระเทียมก็ใช้เงินเยอะละส่วนคนที่มาสร้างเนี่ยก็จะได้ค่าจ้างเป็นแร่เงินนะทุกคนก็ใช้ประมาณ 16,000 ทาเลนต์นะคะซึ่งเป็นหน่วยเงินโบราณอีกทีนะถ้าไปดูบันทึกของเฮโรโดตัสเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีช่องว่างอยู่หลายจุดเหมือนกันนะเช่นพวกเทคนิคการสร้างพีระมิดเนี่ยไอที่บอกว่าใช้คานงัดยกหินขึ้นไปคานมันต้องหน้าตาเป็นยังไงมันถึงจะสามารถยกหินได้ขนาดนั้นซึ่งมันก็ไม่แปลกนะคะที่เฮโรโดตัสจะไม่รู้เพราะว่าบันทึกของเขาเนี่ยนะคะเขียนเอาไว้430ปีก่อนคริสต์ศักราชค่ะในขณะที่พีระมิดคูฟูเนี่ยที่เรากำลังพูดถึงสร้างมาตั้งแต่ 2,570 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะคะแปลว่ามันห่างกันประมาณ 2,000 ปีอะดังนั้นบันทึกของเฮโรโดตัสเนี่ยก็มีบางจุดที่เรารู้แน่ๆว่าผิดเช่นวันขึ้นครองราชย์ของฟาโรห์คูฟูอะในบันทึกกับที่เราเจอบันทึกของอียิปต์ทีหลังเนี่ยมันไม่ตรงกันหลังจากยุคสมัยใหม่เนี่ยที่เรามีความรู้มากขึ้นเนี่ยนะคะเราก็เริ่มไม่ได้เห็นด้วยกับเฮโรโดตัสแล้วเราก็เริ่มค้นพบอะไรหลายๆอย่างจนเกิดเป็นทฤษฎีการสร้างพีระมิดหลากหลายแบบมากค่ะดังนั้นวันนี้วิวขอเล่าแบ่งเป็น3ส่วนแยกกันนะคะส่วนที่1คือเรื่องของวิธีการขนหินจากเหมืองว่าทฤษฎีที่เราเจอทุกวันนี้เขาขนหินจากเหมืองมายังไงเรื่องที่2คือแล้วเขาเอาหินเนี่ยมาประกอบเป็นพีระมิดยังไงส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของแรงงานทั้งหลายค่ะว่าแล้วเขาจัดระเบียบแรงงานอะไรยังไงนะคะเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยค่ะก็คือเรื่องของการตัดหินนะคะมันมีคนบอกว่าอุ้ยถ้าไปดูที่เฮโรโดตัสบันทึกไว้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องมีการขนหินจากเหมืองมาที่บริเวณที่สร้างพีระมิดใช่ไหมการจะลากหินมาแบบลากมาตามถนนเหมือนที่เฮโรโดตัสว่าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนนึกภาพอียิปต์มันเป็นพื้นที่เป็นทรายเป็นอะไรแบบเป็นหลุมเป็นบ่อเราจะไปลากของหนักขนาดนั้นผ่านทรายได้ยังไงใช่ไหมทีเนี้ยมันก็มีคนเสนอทฤษฎีมานะคะบอกว่าเฮ้ยมันมีวิธีทำได้อยู่ซึ่งก็จะมีคนแตกออกไปเป็น2ทางด้วยกันค่ะทางแรกบอกว่าใช้นี่สิใช้น้ำช่วยคือก็ลากไปตามทรายนั่นแหละแต่ว่าเอาน้ำเนี่ยราดทรายไปก่อนให้ทรายมันเรียบแล้วก็มันแข็งเวลาลากหินไปตามทรายที่มันเรียบและแข็งแล้วเพราะว่ามีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่เนี่ยนะมันจะง่ายกว่าเดิมซึ่งเขาเอาหลักฐานมาจากไหนเขาเอามาจากภาพสลักภาพหนึ่งที่มันเป็นรูปของชาวอียิปต์โบราณขนย้ายรูปปั้นขนาดมหึมาค่ะจะเห็นว่าในรูปเนี้ยเห็นไหมว่าเขาใช้คนจำนวนมากลากและมีคนหนึ่งคอยเทน้ำอยู่ซึ่งมันก็มีคนลองพิสูจน์แล้วนะว่าถ้าทำวิธีเนี้ยมันจะขนง่ายขึ้นไหมปรากฏว่ามันก็ได้อยู่นะมันก็ดูขนได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าใครยังไม่อินกับวิธีนี้ยังรู้สึกว่ามันได้แต่มันไม่ใช่แบบพีระมิดทั้งหลังนะนี่ต้องขนหินเป็นล้านก้อนมันจะไปได้ยังไงเขาบอกว่ามันมีอีกทฤษฎีนึงค่ะก็คือใช้น้ำเหมือนกันแต่ไม่ใช่น้ำเทราดลงไปที่พื้นเป็นการขนหินลอยตุ๊บป่องมาในเรือตามแม่น้ำเลยซึ่งทฤษฎีนี้ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ทุกคนเพราะว่าเขาเพิ่งจะมีหลักฐานใหม่เมื่อปี 2013 นะคะที่เขาไปเจอมวลกระดาษปาปิรุสเก่าแก่มากตั้งแต่สมัยแบบเทียบเท่าฟาโรห์คูฟูเลยแหละเขาไปเจอเจ้ากระดาษเนี่ยที่ท่าเรือแห่งหนึ่งริมทะเลแดงนะซึ่งไอ้เจ้ากระดาษเนี่ยมันเขียนโดยผู้ตรวจการระดับกลางที่ชื่อว่าเมอร์เรอร์เป็นบันทึกที่เขียนเอาไว้ช่วงท้ายๆและตอนก่อนที่พีระมิดจะเสร็จในนั้นมีบันทึกบอกว่ามีการขุดหินปูนที่ตูราซึ่งไอ้เจ้าหินปูนเนี่ยเขาจะเอาไว้ใช้ปกคลุมด้านนอกของพีระมิดนะคะคือตัวพีระมิดเขาสร้างด้วยหินอื่นเสร็จแล้วเขาจะมีการเอาหินปูนสีขาวเนี่ยมาเคลือบด้านนอกทั้งหมดทีนี้ในบันทึกก็บอกว่าเจ้าหินปูนเนี่ยจะถูกขนส่งไปตามแม่น้ำไนล์ผ่านทางเรือแล้วก็ผ่านไปทางระบบคลองที่สร้างขึ้นซึ่งก็จะใช้เวลาเดินทางจากบริเวณเนี้ยไปที่พีระมิดประมาณสัก 2-3 วันแต่ปัญหาก็คือเส้นทางน้ำที่ปรากฏทุกวันนี้เนี่ยนะมันห่างจากตำแหน่งของพีระมิดมากเกินไปค่ะถ้าจะใช้น้ำก็ต้องมีการผันน้ำมาซึ่งมันก็อาจจะยังไม่ได้ปรากฏหลักฐานอะไรขนาดนั้นเรื่องการขนย้ายหินเนี่ยเรายังตอบไม่ได้ 100% มีแค่ทฤษฎีให้พอรู้ว่ามันเป็นวิธีนี้ส่วนสำหรับตัววิวเองนะอันนี้แอบจินตนาการว่าจริงๆมันก็เป็นไปได้นะที่จะใช้ทั้ง2ทฤษฎีปนกันก็คือใช้หินเนี่ยขนมาจากที่ไกลๆก็ล่องมาตามแม่น้ำไนล์สิไม่ต้องลากมาตั้งแต่ต้นทางส่วนพอมาถึงตรงใกล้ๆพีระมิดแล้วเหลือนิดเดียวจะถึงพีระมิดก็เอาน้ำลาดพื้นแล้วก็ลากมันก็ได้หรือเปล่านะอันนี้คือคิดเองจินตนาการเองนะคะดังนั้นเรื่องการขนหินเรายังตอบไม่ได้ 100% แหละดังนั้นเราไปข้อต่อไปค่ะเรื่องการประกอบพีระมิดถามว่าเรามีคำตอบหรือยังอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็มีหลากหลายทฤษฎีเหมือนกันทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดนะคะก็คือการใช้ทางลาดในการขนหินค่ะคือไม่ใช่ว่าเขาแบบสร้างพีระมิดด้วยการยกหินแบบยกปึ้งเพราะว่าพีระมิดเนี่ยสูงเท่ากับตึกแบบหลายชั้น
นะคะน่าจะประมาณ40ชั้นด้วยกันแปลว่าการจะสร้างเครนเพื่อยกหินขึ้นไป40ชั้นในสมัยนั้นเนี่ยไม่น่าเป็นไปได้แน่ๆไอ้ทฤษฎีทางลาดเนี่ยคือเขาบอกว่ามันมีการสร้างทางลาดขนาดใหญ่ขึ้นมาทีเนี้ยเขาก็จะเอาหินเนี่ยวางชั้นล่างเสร็จปุ๊บก็สร้างทางลาดขึ้นมาเอาหินลากใส่ทางลาดขึ้นมาชั้น2เอาหินลากใส่ทางลาดไล่ขึ้นมาชั้น3ไล่แบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งไอ้ทฤษฎีทางลาดเนี่ยนะมันก็มีแบ่งเป็นทฤษฎีทางลาดภายนอกกับทฤษฎีทางลาดภายในด้วยนะคะดูจากภาพตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าอันเนี้ยทฤษฎีทางลาดภายนอกเขาคิดว่าทางลาดที่ใช้ขนหินเนี่ยจะอยู่ทางนอกพีระมิดนะคะวางฐานเสร็จก็อาศัยห้องประสบเสร็จแล้วก็ใส่ทางเดินแล้วก็ต่อหินสูงขึ้นไปเรื่อยๆส่วนทฤษฎีทางลาดภายในเนี่ยนะก็เริ่มจากการใช้ทางลาดจากด้านนอกแล้วก็สร้างฐานพีระมิดขึ้นมาเสร็จแล้วพอสูงประมาณนึงปุ๊บก็วางทางเดินวางห้องแล้วก็ต่อเติมหินโดยใช้ทางลาดข้างในแทนค่ะวิธีนี้ก็น่าจะประหยัดพื้นที่มากขึ้นและอีกวิธีหนึ่งที่เขาบอกว่าน่าจะประหยัดพื้นที่ที่สุดเลยคือใช้ทางลาดเป็นทางลาดเกลียวนะคะก็เป็นทางลาดพันรอบพีระมิดขึ้นไปซึ่งสาเหตุที่หลายๆคนจะยอมรับทฤษฎีนี้ก็เพราะว่ามันมีหลักฐานประกอบคือเขาไปเจอพวกซากของทางลาดเนี่ยกระจายอยู่ตามที่ต่างๆของอียิปต์บางที่ก็พบในเหมืองหินเลยคือเราอาจจะไม่ได้เจอที่พีระมิดเป๊ะๆอย่างที่ลักซอร์เนี่ยมันก็มีวิหารหนึ่งนะคะที่ปกติแล้ววิหารในอียิปต์มันจะมีเขาเรียกว่ากำแพงไพลอนที่ใหญ่มากๆสูงมากๆอยู่ด้านหน้าวิหารปึ้งอย่างเงี้ยเหมือนในภาพที่วิวโชว์ให้ดูทีเนี้ยมันมีไพลอนหนึ่งของวิหารหนึ่งในลักซอร์ที่ยังสร้างไม่เสร็จทีเนี้ยเขาไปเจอว่าตอนที่ช่างทิ้งงานไปเนี่ยมันมีร่องรอยการสร้างทางลาดเหลืออยู่คือปกติไพลอนมันก็จะตั้งเป็นแผ่นขึ้นมาแบบปึ๊บขึ้นไปสูงๆเลยแล้วบางทีสูงเท่ากับตึกหลายชั้นเลยนะคะก็ชวนให้งงเหมือนกันว่าสร้างขึ้นไปได้ยังไงแต่ไอไพลอนตัวที่ยังทำไม่เสร็จเนี่ยมันเหลือเป็นกองดินเหนียวทุกคนเป็นอิฐที่เขาทำจากดินเหนียวซึ่งมันน้ำหนักเบาแล้วมันทำได้ง่ายเนี่ยวางเป็นทางราดขึ้นไปเพื่อให้คนเนี่ยขึ้นไปน่าจะไปวางหินด้านบนหรือไปแกะสลักหรือไปทำอะไรนะคะดังนั้นแปลว่าชาวอียิปต์เขามีเทคนิคนี้ในการก่อสร้างกันก็เป็นได้ว่าพีระมิดก็อาจจะใช้วิธีนี้เหมือนกันอย่างไรก็ตามนะคะทฤษฎีเนี้ยก็ยังมีช่องโหว่อยู่หลายเรื่องเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกว่าเจอเนี่ยเขาก็ไปเจอในเหมืองหินที่เป็นเหมืองหินอาราบัสเตอร์แต่สำหรับตัวพีระมิดเนี่ยเขาใช้หินแกรนิตกับหินปูนในการสร้างก็ไม่ได้ไปเจอในเหมืองหินแกรนิตกับเหมืองหินปูนส่วนไอ้เจ้าไพลอนที่วิวว่าเนี่ยก็อยู่ห่างกับพีระมิดเป็นพันปีเหมือนกันนะดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่าในสมัยพีระมิดมีเทคนิคนั้นหรือยังแล้วถ้าใช้เทคนิคนี้แล้วบอกว่าเป็นทางลาดแบบเกลียวเนี่ยไอตอนหักมุมดึงหินขึ้นไปยังไงมันจะเลี้ยวได้แบบนั้นจริงๆไหมหรือถ้าใช้ทางลาดภายนอกยาวๆเนี่ยนะตัวพีระมิดมันใหญ่มากมันจะต้องใช้ทางลาดยาวแค่ไหนไกลแค่ไหนถึงจะลากกันไหวนะคะด้วยเหตุนี้เนี่ยมันก็เลยมีคนพยายามคิดเทคนิคอื่นๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นว่าใช้คานถ่วงน้ำหนักในการช่วยหรือเปล่าวิศวกรรมสมัยนั้นทันสมัยแบบนั้นหรือยังหรือบางคนก็จินตนาการไปถึงขนาดที่ว่าอียิปต์โบราณเนี่ยใช้ทางลาดนี่แหละแต่ไม่ใช่ทางลาดแบบเพียวๆแบบลากขึ้นไปเป็นทางลาดที่มีน้ำให้แบบว่าหล่อเลี้ยงในการลาดขึ้นไปด้วยก็มีคนพยายามทำแอนิเมชันอธิบายเรื่องนี้อยู่นะคะว่าอียิปต์เขาผันน้ำเก่งอยู่แล้วเขาอาจจะใช้แบบว่าผันน้ำแล้วเป็นทางลาดแล้วให้หินมันลอยตามน้ำแล้วก็ชาวอียิปต์เนี่ยแค่ไปคอยควบคุมให้หินมันลอยขึ้นไปก็ได้เหมือนกันค่ะและมาที่เรื่องสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของแรงงานที่สร้างพีระมิดค่ะเรื่องเนี้ยหลายๆคนจะเข้าใจผิดจากเฮโรโดตัสใช่ไหมว่าใช้คนเป็นแสนเลยทรมานทรกรรมเป็นทาสหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ในยุคหลังๆเนี่ยนะคะมันมีการพิสูจน์มาแล้วค่ะว่าคนที่สร้างพีระมิดเนี่ยน่าจะไม่ถึงหลักแสนคนแต่น่าจะอยู่ที่ประมาณแค่แบบ 20,000 คนเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ทำงานเป็นกะนะคะแต่ว่าอยู่กินที่บริเวณพีระมิดเลยก็จะแบ่งออกเป็นหน่วยต่างๆเต็มไปหมดเช่นคนก่อสร้างก็ก่อสร้างไปคนทำขนมปังก็ทำขนมปังให้คนก่อสร้างกินมีนักบวชมีแพทย์มีอะไรพร้อมอยู่ตรงนั้นนะคะและข้อมูลเนี้ยก็ได้รับการยืนยันอีกรอบด้วยตัวเอกสารปาปิรุสที่วิวบอกว่าเขาไปเจอตรงทะเลแดงนั่นแหละเพราะว่าในนั้นเนี่ยนอกจากบันทึกเรื่องการขนหินแล้วเขาก็บันทึกถึงชีวิตประจำวันของคนงานที่สร้างพีระมิดด้วยค่ะว่าคนงานเนี่ยไม่ได้อยู่ลำบากลำบนกินดีอยู่ดีมีอาหารเลี้ยงนะคะและอาหารที่เลี้ยงก็ไม่ใช่อาหารกากาแบบว่าเศษขนมปังหรืออะไรนะแต่เลี้ยงด้วยเนื้อสัตว์ปีกปลาแล้วก็เบียร์นะคะซึ่งยิ่งย้ำภาพให้เห็นชัดเลยว่าคนงานกลุ่มนี้คือไม่ใช่พวกทาสหรอกแถมเขายังบันทึกเพิ่มเติมด้วยนะว่าในการสร้างพีระมิดเนี่ยมีคนคุมงานที่เรียกว่าอังฮาฟแปลว่าผู้สูงศักดิ์ซึ่งเป็นน้องชายต่างแม่ของฟาโรห์คูฟูเองค่ะทั้งหมดที่วิวเล่ามาเนี่ยก็จะเป็นรวมทฤษฎีรวมหลักฐานรวมอะไรต่างๆที่ยุคหลังๆเนี่ยเราหามาเจอแล้วก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแบบนี้แหละการสร้างพีระมิดนะจนกระทั่งเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาค่ะทุกคนมันมีการค้นพบใหม่ที่มันทำให้ภาพของการสร้างพีระมิดในหัวของพวกเราเนี่ยชัดขึ้นแน่นอนนะคะการค้นพบแรกเลยคือเรื่องการย้ายหินค่ะทุกคนก่อนหน้านี้ก็อย่างที่วิวสันนิษฐานไปใช่ไหมว่าอาจจะแม่น้ำไนล์มาตรงนี้ถึงใกล้ๆแล้วก็ลากหินขึ้นไปอะไรขึ้นไปปรากฏว่าประมาณปีที่แล้วค่ะมีการศึกษาชิ้นหนึ่งที่บอกเลยว่าชาวอียิปต์เขาใช้แม่น้ำไนล์ในการขนหินไปสร้างพีระมิดจริงๆคือนักวิจัยเนี่ยนะเขาใช้เทคโนโลยีทั้งดาวเทียมเรดาร์การสำรวจทางธรณีฟิสิกส์แล้วก็การเจาะตะกอนนะคะทำให้เขาค้นพบว่าใช่แม่น้ำไนล์เนี่ยมันอยู่ไกลจากพีระมิดพอสมควรจริงๆแต่ก่อนเนี่ยมันมีแม่น้ำสาขา
จากแม่น้ำไนล์ออกมาใกล้ๆแถวพีระมิดนะคะที่เรียกว่าแม่น้ำอารามัดซึ่งก็แปลว่าพีระมิดนั่นแหละแม่น้ำนี้มีความยาวประมาณ64กิโลเมตรแล้วก็กว้างประมาณ200-700 เมตรซึ่งพอเขาเห็นร่องรอยแม่น้ำเนี่ยเขาก็ไปพลอตเลยในแผนที่นะว่าแม่น้ำนี้มันไหลผ่านตรงไหนอะไรยังไงปรากฏว่าไอ้เจ้าแม่น้ำเนี่ยมันไหลผ่านพีระมิดทั้งหมด31แห่งค่ะซึ่งล้วนแต่เป็นพีระมิดที่สร้างขึ้นเมื่อประมาณ 4,700 ถึง 3,700 ปีก่อนอย่างไรก็ตามค่ะในช่วงหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีภัยแล้งครั้งใหญ่แล้วก็มีพายุทรายพัดไปหลายพันปีไอ้เจ้าแม่น้ำสาขาเนี่ยมันก็หายไปซึ่งการค้นพบแม่น้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากทุกคนเพราะมันช่วยให้เราเติมเต็มได้เลยว่าอ๋อนี่ไงเวลาที่แม่น้ำมันอยู่เนี่ยมันแมทช์กับช่วงเวลาที่เขาสร้างพีระมิดเลยนะแปลว่าเขาก็ใช้ไอ้แม่น้ำสาขานี่แหละในการขนหินมาสร้างพีระมิดแล้วมันก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่อันนี้วิวเดาเองนะคะว่ามันก็น่าจะเป็นคำตอบด้วยแหละว่าชาวอียิปต์โบราณในยุคหลังๆเนี่ยไม่ได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนกับที่สร้างพีระมิดแล้วไอ้ตัวแม่น้ำนี้ที่หายไปก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาไม่มีอะไรที่จะสามารถทำให้สร้างพีระมิดได้เหมือนเดิมแล้วอะเพราะว่าแม่น้ำสาขาที่มันไหลไปโซนที่เขาสร้างพีระมิดมันหายไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาไปสร้างแบบภูเขากษัตริย์ไปสร้างอะไรแทนนะคะแต่อันหลังนี่วิวเดาเองนะทุกคนขอการดอกจันใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่งและอีกการค้นพบหนึ่งที่เราเพิ่งจะค้นพบไม่นานมานี้นะคะก็คือเรื่องของคนงานที่มาสร้างพีระมิดค่ะเขาไปเจอว่าแรงงานที่มาสร้างพีระมิดเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนงานธรรมดาแต่เป็นแรงงานฝีมือเลยนะซึ่งขอออกตัวก่อนว่าไอ้ที่บอกว่าใหม่เนี่ยสำหรับเรื่องแรงงานเนี่ยนะคะมันไม่ได้ใหม่อะไรขนาดนั้นเพราะว่าเรื่องพีระมิดเนี่ยอยู่ในความสนใจไงดังนั้นเขาก็เจอมาเรื่อยๆพยายามอัปเดตตลอดแหละอย่างในช่วงปี 2000 ต้นๆเนี่ยนะก็พบหลักฐานบันทึกการดูแลแรงงานที่สร้างพีระมิดว่าต้องมีการจัดอาหารแล้วก็ที่อยู่ให้กับแรงงานนอกจากนี้ยังเจอพวกกระดูกสัตว์จำนวนมากอยู่รอบๆนั้นนะซึ่งมันไม่ใช่ป่าแน่ๆแล้วก็เจอซากเหยือกใส่ขนมปังเต็มไปหมดนะดังนั้นเขาก็อัปเดตว่านี่แหละแต่ก่อนแบบเฮโรโดตัสอะไรที่เราเชื่อว่าเป็นทาสเนี่ยไม่ใช่ละน่าจะเป็นแรงงานที่อยู่ดีกินดีมีอาหารกินแบบทิ้งกระดูกสัตว์เกลื่อนกลาดตามตรงนั้นแล้วเขาก็เจอไอ้เจ้าม้วนปาปิรุสนั้นอีกก็ยิ่งตอกย้ำไปอีกว่าคนงานเนี่ยกินดีอยู่ดีประเด็นคือปีนี้เองค่ะปีนี้ล่าสุดเลยที่เป็นที่มาของคลิปวิดีโอนี้เลยนะคลิปนี้ทำเพราะว่าอัปเดตเรื่องพีระมิดนะคะไม่ใช่ทำเพราะว่าอยากขายทัวร์นะแต่ว่าเนื่องจากเรื่องพีระมิดมันมีอัปเดตเรื่อยๆดังนั้นถ้าใครสนใจสามารถไปเที่ยวอียิปต์กับวิวได้จะได้เห็นทุกสิ่งอย่างนี้ด้วยตาตัวเองนะคะใดๆก็ตามปีนี้อัปเดตก็คือมันมีทีมงานของนักโบราณคดีคนหนึ่งชื่อว่าดรซาฮีฮาวาสเขาเพิ่งจะยืนยันเกี่ยวกับการสร้างพีระมิดมานะคะคือเขาค้นพบหลุมศพแถวๆพีระมิดแล้วมันก็มีจารึกโป๊ะกับหลุมศพอยู่บอกว่าคนนี้เป็นแรงงานฝีมือที่ได้รับค่าจ้างมาสร้างพีระมิดแล้วแถวนั้นใกล้ๆนี่ก็ยังเจอหมู่บ้านคนงานซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยมีที่พักมีโรงเบเกอรี่มีโกดังสินค้ามีสถานพยาบาลมีรูปปั้นในหลุมศพเป็นรูปของคนงานที่กำลังขนย้ายหินขนาดใหญ่มีจารึกชื่อคนงานอยู่21ชื่อรวมถึงเจอคำว่าผู้ดูแลด้านข้างของพีระมิดแล้วก็เจอคำว่าช่างฝีมืออยู่ตรงนั้นด้วยนะคะถึงหลักฐานพวกนี้มันยังไม่ได้บอกชัดๆว่าคนสร้างพีระมิดไม่ใช่ทาสแต่มันก็พอบอกให้เรารู้ได้แล้วแหละว่าทฤษฎีที่หลังๆเราเชื่อกันว่าคนสร้างพีระมิดเนี่ยเป็นแรงงานฝีมือมันก็น่าเชื่อถือขึ้นคืออย่างน้อยมันต้องมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นแรงงานฝีมือที่ได้รับค่าจ้างแล้วก็มีฝีมือแบบระดับหนึ่งเลยมีสวัสดิการระดับหนึ่งเลยและอย่างที่2ที่เขาเจอนะคะก็คือเขาเจอหลุมขนาดใหญ่ที่เรียกว่าบิ๊กวอยนะคะเป็นหลุมที่อยู่บริเวณพีระมิดคูฟูค่ะตัวนี้เขาเจอเมื่อปี 2017 คือไอ้เรื่องตัวพีระมิดเนี่ยถ้าใครไปอ่านหนังสือสอนเด็กสักประมาณ 10-20 ปีที่แล้วจะรู้ว่ามันมียุคที่แบบว่าเราบ้าเรื่องพีระมิดกันแล้วเขาก็จะบอกว่าภายในพีระมิดมีทางเดินแบบนี้เดินไปตรงนั้นตรงนี้มันมีช่องอยู่ช่องนึงที่เขาเพิ่งค้นพบว่ามันมีช่องตรงนี้ด้วยเหรอเมื่อปี 2017 นะคะและเขายังไม่สามารถเปิดได้เพราะเขากลัวว่าถ้าเปิดเดี๋ยวมันจะถล่มจะอะไรแต่เขาเอากล้องสอดเข้าไปในเจ้ารูนี้และจากการเอากล้องสอดเข้าไปเขาเจอจารึกเขียนด้วยสีแดงสดเลยค่ะบันทึกชื่อกลุ่มคนงานบันทึกจำนวนวันที่ทำงานซึ่งข้อมูลตรงนี้ดรฮาวาสเขาก็ย้ำเลยบอกว่าเนี่ยเห็นไหมนี่แหละหลักฐานที่บอกว่าคนสร้างพีระมิดไม่ใช่ทาสและเขาก็บอกว่านอกจากนี้การสอดกล้องเข้าไปนอกจากเจอจารึกเขายังเจอร่องรอยของทางลาดที่ทำจากเศษดินแล้วก็โคลนซึ่งคาดว่าน่าจะใช้ในการส่งหินปูนไปโบกพีระมิดอีกนะคะก็เหมือนกับที่วิวบอกเลยใช่ไหมว่าเนี่ยที่ลักซอเขาใช้แบบนี้แปลว่าที่นี่ก็อาจจะใช้แบบนี้เหมือนกันค่ะซึ่งต้องบอกว่าการค้นพบเส้นทางแม่น้ำเก่าแล้วก็การค้นพบหลักฐานการทำงานเนี่ยถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมากๆที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องการสร้างพีระมิดได้ดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามค่ะต้องบอกว่าการศึกษาทั้ง2ชิ้นนี้ที่วิวเล่าไปเป็นเรื่องใหม่มากนะคือเพิ่งจะมีคนเสนอออกมาเองดังนั้นเราอาจจะต้องรอนักโบราณคดีคนอื่นๆมายืนยันค่ะว่าเฮ้ยศึกษาจากที่เจอแล้วมันจริงอย่างนี้ด้วยแปลว่าเราก็ยังไม่สามารถสรุปได้ทันทีแหละเพราะว่ามันก็ยังมีคนน้อยมากๆที่ได้เห็นหลักฐานอะไรพวกนี้อย่างไอจารึกที่อยู่ในบิ๊กบอยเนี่ยคนก็ยังกันอยู่ว่าเจอจริงหรือเปล่าหรือว่าเขามั่วขึ้นมาเพราะว่าคนที่สอดกล้องก็เป็นทีมเดียวนึกออกไหมทีมอื่นยังไม่ได้มีโอกาสไปสอดกล้องไปเห็นด้วยนะคะดังนั้นเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าทุกคนฟังก็หวังทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่
โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะต้องบอกว่านี่แหละค่ะความสนุกของการศึกษาเรื่องอียิปต์นะเพราะว่าอียิปต์เนี่ยมันยังเป็นไซต์โบราณคดีที่ใหญ่มากๆและมันยังแอคทีฟอยู่ในทุกวันก็ยังมีการค้นพบนู่นค้นพบนี่เต็มไปหมดนะอย่างทุกวันนี้วิวติดตามข่าวโบราณคดีอียิปต์ใช่ป่ะวิวก็ยังแบบอ้าวตรงนี้เจอเพิ่มหรอตรงนี้เจอเพิ่มหรอและความสนุกไปกว่านั้นก็คือถ้าเราได้ไปอียิปต์จริงๆเราจะอ่านพวกแบบข่าวอ่านอะไรพวกเนี้ยเข้าใจมากขึ้นเลยเพราะว่าสถานที่ต่างๆที่เขาไปค้นพบอ่ะมันไม่ใช่ที่ลึกลับแบบยังไม่เคยมีใครเข้าไปมาก่อนแต่มันคือแบบว่าเฮ้ยฉันไปเที่ยวตรงนี้มาข้างๆที่ฉันไปเที่ยวนี่ขุดเจออันนี้เพิ่มหรอหรือว่าอาคารนี้ที่ฉันไปดูมาเขาเจออันนี้เพิ่มหรอคือมันยังอัปเดตทุกวันนะวิวไปอียิปต์มาแล้ว3รอบปีนี้กำลังจะไปรอบที่4 5และ6บอกเลยว่าแต่ละรอบที่ไป3รอบที่ผ่านมามันไม่เหมือนกันเลยทุกคนมันมีอะไรเจอเพิ่มเรื่อยๆและวิวเชื่อว่ารอบที่4รอบที่5รอบที่6ก็จะไม่เหมือนเดิมอีกดังนั้นอียิปต์เป็นประเทศที่มีเสน่ห์มากๆและมันมีอะไรให้เราศึกษาเต็มไปหมดเลยนะคะถ้าใครสนใจไปอียิปต์กับวิวเถอะทุกคนบอกเลยว่าทุกคนที่ชอบประวัติศาสตร์จะรักอียิปต์เหมือนวิวค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ